ลิปนี้เป็นคลิปที่2ของซีรีส์ชุดสัญญาเช่าซื้อนายไอจะมาเล่าให้ฟังปัญหาเช่าซื้อส่งต่อไม่ไหวแต่สถานการณ์เปลี่ยนไปแตกต่างจากคลิปแรกซึ่งคลิปแรกผู้เช่าซื้อไม่ยอมผิดนัดแต่คลิปนี้เป็นเรื่องที่ผู้เช่าซื้อผิดนัดแต่ธนาคารผู้ให้เช่าซื้อทำงานช้าเลยเกิดเรื่องขึ้นแล้วผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรคำเตือนคลิปวิดีโอชุดนี้นายไอต้องการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายในชีวิตประจำวันของประชาชนโดยนำคำพิพากษาของศาลฎีกามายกเป็นตัวอย่างให้ตัวละครสมมุติเป็นตัวเดินเรื่องไปตามข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาและผลที่เกิดขึ้นแล้วจึงสรุปข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้มีการเผยแพร่ข้อเท็จจริงที่นำมาเผยแพร่ในคลิปวิดีโอชุดนี้อาจแตกต่างไปจากข้อเท็จจริงของแต่ละท่านของแต่ละกรณีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนายไอเป็นเพียงครูกฎหมายไม่ได้ประกอบอาชีพทนายความจึงไม่อาจให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคดีความที่เพื่อนๆกำลังเผชิญอยู่เพราะการปรึกษาคดีความแต่ละเรื่องนั้นเพื่อนๆซึ่งเป็นตัวความต้องเอาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีความของตัวเองทั้งหมดพร้อมกับเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องหรืออาจเกี่ยวข้องไปให้ผู้ให้คำปรึกษาตรวจสอบและต้องให้ข้อมูลจริงๆไปทั้งหมดโดยไม่ปิดบังแม้แต่น้อยแต่ทนายความก็อาจเรียกเอาค่าวิชาชีพของเขาได้นะครับหากมีปัญหาข้อกฎหมายและต้องการความช่วยเหลือทางคดีนายไอขอแนะนำว่าควรปรึกษาปัญหาทางคดีกับทนายความที่เพื่อนๆรู้จักหรือขอคำแนะนำจากสภาทนายความในจังหวัดของเพื่อนๆซึ่งสภาทนายความจะจัดทนายความอาสาประจำไว้ทุกศาลและนายไอขอแนะนำว่าสำนักงานอัยการสูงสุดได้จัดให้มีพนักงานอัยการเพื่อให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วเรียกว่าพนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายหรือเรียกสั้นๆว่าอัยการสคช.ซึ่งเป็นสำนักงานอัยการประจำอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของศาลจังหวัดทุกศาลเพื่อนๆสามารถปรึกษาได้ทุกที่ทุกสำนักงานทุกจังหวัดที่เพื่อนๆสะดวกเลยครับไม่ได้จำกัดเฉพาะต้องปรึกษาในท้องที่ที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านแต่อย่างใดในกทม.ก็มีเหมือนกันนะครับทุกสำนักงานที่เพื่อนๆสะดวกแต่หากสำนักงานอัยการที่เพื่อนๆไปขอคำปรึกษานั้นไม่มีอัยการสคช.พนักงานอัยการจะแนะนำการขอคำปรึกษาได้ครับบริการของพนักงานอัยการเป็นการให้บริการฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆให้แก่อัยการนะครับและหากเพื่อนๆอยากให้นายไอนำเรื่องกฎหมายอื่นมาเล่าให้ฟังบ้างก็เขียนคำแนะนำไว้เลยครับหรืออยากจะให้ปรับปรุงในเรื่องอะไรก็ได้เชิญเลยครับก่อนไปกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเปิดแฟ้มเรื่องมีอยู่ว่านายสมชายกับนางสมศรี2 คนผัวเมียประกอบอาชีพขายอาหารทะเลสดในตลาดเหมือนเดิมเริ่มก่อร่างสร้างตัวจากการเปิดแผงเล็กๆได้รับความนิยมจากลูกค้าและขยายกิจการนายสมชายทำสัญญาเช่าซื้อกับธนาคารแห่งหนึ่งเหมือนเดิมวางเงินดาวก้อนหนึ่งแล้วทำสัญญาตกลงผ่อนค่าเช่าซื้อเป็นรายเดือนนาน60 งวดโดยต้องผ่อนส่งทุกวันที่15ของทุกเดือนเหมือนเดิมธนาคารให้นางสมศรีมีไม่ได้จดทะเบียนทำสัญญาเป็นผู้ค้ำประกันด้วยเช่นเดิมพอโรคโควิด -19 ระบาดภัตตาคารร้านอาหารร้านหมูกระทะถูกสั่งปิดตลาดสดก็ถูกสั่งปิดอีกเหมือนกัน2 คนผัวเมียหันหน้าปรึกษาหารือกันเบี้ยวเลยดีไหมพี่นางสมศรีถามไม่เอากลัวเขาฟ้องนายสมชายตอบแล้วเอารถไปคืนเขาล่ะนายสมชายถามบ้างเสียได้เงินดาวนางสมศรีท้วงขายดาวเป็นไงนางสมศรีเสนอไม่เอากลัวเขาไม่ส่งต่อนายสมชายว่าแล้วในที่สุดนายสมชายกับนางสมศรีก็ตัดสินใจได้เป็นการตัดสินใจไปอีกทางงั้นเราเบี้ยวก็แล้วกันขอย้ำนะครับงั้นเราเบี้ยวก็แล้วกันงวดที่1ผ่านไปนายสมชายเงียบไม่ส่ง
งวดที่สองผ่านไปนายสมชายเงียบไม่ส่งงวดที่สามผ่านไปนายสมชายก็เงียบเหมือนเดิมไม่ส่งธนาคารเฉยทั้งที่สัญญาเช่าซื้อกำหนดว่าหากนายสมชายไม่ชำระค่าเช่าซื้อแก่ธนาคารเป็นเวลาเกินกว่า3 งวดติดต่อกันธนาคารมีสิทธิ์ที่บอกเลิกสัญญาต่อนายสมชายผู้เช่าซื้อได้งวดที่4กับงวดที่5นายสมชายก็เงียบไม่ส่งแต่ธนาคารก็ยังเฉยอยู่นายสมชายไม่สบายใจกลัวธนาคารฟ้องต้องติดคุก2 คนผัวเมียเลยหันหน้าปรึกษากันเราเบี้ยวไม่ส่งค่างวดตั้งหลายเดือนแล้วจะเอายังไงกันดีนางสมศรีถามพี่ก็ไม่สบายใจนายสมชายตอบเราเอารถไปคืนเขาดีไหมนายสมชายถามบ้างหมดทางเลือกแล้วนะนางสมศรีว่างั้นคืนก็คืนนายสมชายตกลงนายสมชายไม่กล้าเอารถไปคืนเองเลยวานให้นายสมศักดิ์เพื่อนที่ไว้ใจขับรถกระบะที่เช่าซื้อไปคืนที่สาขาธนาคารก่อนครบกำหนดผ่อนส่งที่ค้างชำระงวดที่6ย้ำงวดที่6แล้วนะพนักงานธนาคารออกมาตรวจดูรถที่ส่งคืนแบบเดิมเห็นว่าสภาพยังใช้ได้ดีไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนหรือบุบสลายพนักงานธนาคารก็เลยให้นายสมศักดิ์ลงลายมือชื่อในหนังสือแสดงเจตนาส่งรถคืนแทนนายสมชายโดยให้ทำบันทึกตกลงยอมรับว่าหากธนาคารนำรถยนต์กระบะที่เช่าซื้อออกขายทอดตลาดแล้วได้เงินไม่เพียงพอชำระหนี้ยังคงค้างตามสัญญาเช่าซื้อนายสมชายตกลงจะชดใช้เงินเท่ากับจำนวนเงินส่วนที่ขาดเมื่อส่งรถกระบะคืนธนาคารไปแล้ว2 คนผัวเมียก็สบายใจภาระใหญ่ปลดเปลื้องไปแล้วแต่แล้วหลังจากนั้น4 เดือนความทุกข์ก็มาเยือนอีกครั้งธนาคารยื่นฟ้อง2 คนผัวเมียต่อศาลให้ใช้เงินหลักแสนบาทโดยฟ้องนายสมชายเป็นจำเลยที่1ในฐานะผู้เช่าซื้อกล่าวหาว่าแม้นายสมชายเอารถกระบะที่เช่าซื้อไปคืนธนาคารเจ้าของรถผู้ให้เช่าซื้อแล้วก็ตามแต่เมื่อธนาคารเอารถกระบะที่นายสมชายเช่าซื้อไปแล้วนายสมชายให้นายสมศักดิ์เอามาส่งคืนแทนนั้นนำออกขายทอดตลาดได้ราคาถูกเกินไปไม่พอกับราคาที่ควรจะได้จึงขอให้ศาลสั่งให้นายสมชายชดใช้ราคาที่ขาดจำนวนหลักแสนคืนตามสัญญาเช่าซื้อและมีหนังสือสัญญาเช่าซื้อและบันทึกส่งรถคืนที่นายสมศักดิ์ตัวแทนของนายสมชายตกลงยอมรับว่าหากธนาคารนำรถยนต์ที่เช่าซื้อออกขายทอดตลาดแล้วได้เงินไม่เพียงพอชำระหนี้คงค้างตามสัญญาเช่าซื้อนายสมชายตกลงชดใช้เงินเท่ากับจำนวนเงินส่วนที่ขาดเป็นหลักฐานนอกจากนี้ธนาคารยังฟ้องนางสมศรีในฐานะผู้ค้ำประกันเป็นจำเลยที่2ให้ร่วมรับผิดกับนายสมชายจำเลยที่1ตามสัญญาค้ำประกันด้วยคดีนี้สู้กันถึง3 ศาลในที่สุดวันตัดสินชะตาก็มาถึงศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้คู่ความคือฝ่ายธนาคารกับฝ่าย2 คนผัวเมียฟังศาลฎีกาตัดสินว่านายสมชายกับนางสมศรีชนะคดีธนาคารถูกน็อกเพราะธนาคารผิดพลาดทางเทคนิคเองศาลฎีกาเห็นว่าเมื่อนายสมชายไม่ชำระค่าเช่าซื้อแก่ธนาคารเป็นเวลาเกินกว่า3 งวดติดต่อกันและธนาคารชักช้ายังไม่ได้ใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อหลังจากนั้นนายสมชายไม่ประสงค์จะเช่าซื้อรถยนต์อีกต่อไปจึงบอกเลิกสัญญาพร้อมส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนแก่ธนาคารแม้ตามสัญญาเช่าซื้อข้อ12และข้อ13จะกำหนดให้สิทธิแก่นายสมชายผู้เช่าซื้อสามารถบอกเลิกสัญญาในเวลาใดๆเสียก็ได้โดยการส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนแก่ธนาคารณที่ทำการของธนาคารและตกลงรับผิดในค่าขาดราคาหากว่านำรถยนต์ออกขายทอดตลาดได้ราคาน้อยกว่ามูลหนี้ส่วนที่ขาดอยู่ตามสัญญาก็ตามแต่ตามสัญญาเช่าซื้อข้อ12ยังกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมไว้ด้วยว่าการบอกเลิกสัญญาโดยการส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนนายสมชายผู้เช่าซื้อต้องชำระเงินทั้งปวงที่ถึงกำหนดชำระหรือเป็นหนี้ตามสัญญานี้อยู่ในเวลานั้นทันทีและนายสมชายผู้เช่าซื้อตกลงให้ธนาคารมีสิทธิ์ที่เรียกร้องค่าเสียหายตามที่กำหนดไว้ในข้อ13อีกส่วนหนึ่งในวงเล็บถ้ามีด้วยเหตุนี้การส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนที่จะถือว่า
เป็นการแสดงเจตนาบอกเลิกสัญญาโดยฝ่ายนายสมชายผู้เช่าซื้อจึงต้องมีการปฏิบัติครบถ้วนตามเงื่อนไขที่สัญญากำหนดไว้ทุกประการเมื่อไม่ปรากฏว่านายสมชายได้ชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระ5 งวดในขณะคืนรถกระบะที่เช่าซื้อแก่ธนาคารจึงไม่อาจถือได้ว่าการใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อของนายสมชายเป็นอันครบถ้วนถูกต้องตามสัญญาเช่าซื้อข้อ 12ที่จะทำให้ธนาคารมีสิทธิ์ที่เรียกค่าขาดราคาได้ตัวแทนของนายสมชายนำรถกระบะที่เช่าซื้อไปส่งมอบคืนและธนาคารรับไว้โดยไม่ได้โต้แย้งพฤติการย่อมถือได้ว่าธนาคารและนายสมชายต่างสมัครใจเลิกสัญญากันโดยปริยายคู่สัญญาจึงไม่มีสิทธิและหน้าที่ระหว่างกันตามสัญญาอีกต่อไปธนาคารผู้ให้เช่าซื้อจะฟ้องเรียกค่าขาดราคาจากการขายรถกระบะทรัพย์ที่เช่าซื้อหรือราคาทรัพย์ที่เช่าซื้อส่วนที่ขาดอยู่ตามสัญญาเช่าซื้อซึ่งระงับไปแล้วไม่ได้ประกอบกับค่าเสียหายที่เป็นมูลหนี้ส่วนที่ขาดอยู่ตามสัญญานั้นเป็นค่าเสียหายที่ธนาคารจะเรียกร้องได้เฉพาะในกรณีที่มีการบอกเลิกสัญญาโดยถูกต้องตามสัญญาเท่านั้นย้ำนะครับเรื่องนี้สัญญาเช่าซื้อไม่ได้ยกเลิกตามเนื้อความในสัญญาหากแต่เป็นการยกเลิกโดยปริยายต่างหากดังนั้นค่าเสียหายที่ธนาคารฟ้องร้องจึงไม่ใช่ค่าเสียหายที่สามารถเรียกร้องเพื่อกลับคืนสู่ฐานะเดิมได้ในกรณีที่สัญญาเลิกกันด้วยเหตุอื่นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 391แม้ตัวแทนของนายสมชายจะลงลายมือชื่อในหนังสือแสดงเจตนาส่งรถกระบะคืนแต่เอกสารดังกล่าวมิใช่สัญญาเช่าซื้อเป็นเพียงหลักฐานการส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนและรับรองต่อธนาคารว่าหากธนาคารนำรถกระบะที่เช่าซื้อออกขายทอดตลาดแล้วได้เงินไม่เพียงพอชำระหนี้คงค้างตามสัญญาเช่าซื้อนายสมชายตกลงชดใช้เงินเท่ากับจำนวนเงินส่วนที่ขาดแต่ตามเอกสารดังกล่าวก็ไม่มีผลให้นายสมชายต้องรับผิดชำระค่าขาดราคาตามที่ระบุในหลักฐานการส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนเพราะกรณีเป็นการรับสภาพหนี้ว่ามีหนี้อยู่ทั้งที่ไม่มีเนื่องจากธนาคารและนายสมชายไม่มีมูลหนี้ค่าขาดราคาต่อกันจึงไม่มีผลบังคับแก่กันนายสมชายกับนางสมศรีจึงไม่ต้องร่วมกันรับผิดชำระค่าขาดราคาแก่ธนาคารที่ไม่ประสงค์จะเช่าซื้อรถกระบะอีกต่อไปจึงบอกเลิกสัญญาและพร้อมส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนแก่ธนาคารแม้ตามสัญญาเช่าซื้อข้อ 12และข้อ 13จะกำหนดให้สิทธินายสมชายผู้เช่าซื้อสามารถบอกเลิกสัญญาในเวลาใดๆเสียก็ได้โดยการส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนแก่ธนาคารณที่ทำการของธนาคารและตกลงรับผิดในค่าขาดราคาหากว่านำรถกระบะออกขายทอดตลาดได้ราคาน้อยกว่ามูลหนี้ส่วนที่ขาดอยู่ตามสัญญาก็ตามแต่ตามสัญญาเช่าซื้อข้อ 12ยังกำหนดเงื่อนไขไว้ด้วยว่าการบอกเลิกสัญญาด้วยการส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนนายสมชายผู้เช่าซื้อต้องชำระเงินทั้งปวงที่ถึงกำหนดชำระหรือเป็นหนี้ตามสัญญานี้อยู่ในเวลานั้นทันทีและนายสมชายผู้เช่าซื้อก็ยังตกลงให้ธนาคารมีสิทธิ์ที่เรียกร้องค่าเสียหายตามที่กำหนดไว้ในข้อ 13อีกส่วนหนึ่งในวงเล็บถ้ามีด้วยเหตุนี้การส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนที่จะถือว่าเป็นการแสดงเจตนาบอกเลิกสัญญาโดยฝ่ายนายสมชายผู้เช่าซื้อจึงต้องมีการปฏิบัติครบถ้วนตามเงื่อนไขที่สัญญากำหนดไว้ทุกประการเมื่อไม่ปรากฏว่านายสมชายได้ชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระ5 งวดในขณะคืนรถกระบะที่เช่าซื้อแก่ธนาคารจึงไม่อาจถือได้ว่าการใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อของนายสมชายเป็นอันครบถ้วนถูกต้องตามสัญญาเช่าซื้อข้อ 12ที่จะทำให้ธนาคารมีสิทธิที่เรียกค่าขาดราคาได้ตัวแทนของนายสมชายนำรถกระบะที่เช่าซื้อไปส่งมอบคืนและธนาคารรับไว้โดยไม่ได้โต้แย้งพฤติการย่อมถือได้ว่าธนาคารและนายสมชายต่างสมัครใจเลิกสัญญากันโดยปริยายคู่สัญญาจึงไม่มีสิทธิและหน้าที่ระหว่างกันตามสัญญาอีกต่อไปธนาคารผู้ให้เช่าซื้อจะฟ้องเรียกค่าขาดราคาจากการขายทรัพย์ที่เช่าซื้อหรือราคาทรัพย์ที่เช่าซื้อส่วนที่ขาดอยู่ตามสัญญาเช่าซื้อซึ่งระงับไปแล้วหาได้ไม่ประกอบกับค่าเสียหายที่เป็นมูลหนี้ส่วนที่ขาดอยู่ตามสัญญานั้นเป็นค่าเสียหายที่ธนาคารเรียกร้องได้ในกรณีที่มีการบอกเลิกสัญญาโดยถูกต้องตามสัญญาเท่านั้นไม่ใช่ค่าเสียหายที่สามารถเรียกร้องเพื่อกลับคืนสู่ฐานะเดิมได้ในกรณีที่สัญญาเลิกกันด้วยเหตุอื่น
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 391 แม้ตัวแทนของนายสมชายจะลงลายมือชื่อในหนังสือแสดงเจตนาส่งคืนรถกระบะแต่เอกสารดังกล่าวไม่ใช่สัญญาเช่าซื้อเป็นเพียงหลักฐานการส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนและรับรองต่อธนาคารว่าหากธนาคารนำรถกระบะที่เช่าซื้อออกขายทอดตลาดแล้วได้เงินไม่เพียงพอชำระหนี้คงค้างตามสัญญาเช่าซื้อนายสมชายตกลงชดใช้เงินเท่ากับจำนวนเงินส่วนที่ขาดแต่เอกสารดังกล่าวก็ไม่มีผลให้นายสมชายต้องรับผิดชำระค่าขาดราคาตามที่ระบุในเอกสารแต่อย่างใดเพราะกรณีเป็นการรับสภาพนี้ว่ามีหนี้อยู่ทั้งที่ไม่มีเนื่องจากธนาคารและนายสมชายไม่มีมูลหนี้ค่าขาดราคาต่อกันจึงไม่มีผลบังคับแก่กันได้นายสมชายและนางสมศรีจึงไม่ต้องร่วมกันรับผิดชำระค่าขาดราคาแก่ธนาคารฟังแล้วอาจจะงงที่นี้เราค่อยๆแยกแยะว่าศาลฎีกาตัดสินคดีนี้ว่าอย่างไรเราแยกแยะประเด็นได้เป็นข้อดังนี้ข้อที่ 1 ธนาคารกำหนดแบบหนังสือสัญญาเช่าซื้อไว้เป็นมาตรฐานและนายสมชายจำเลยที่ 1ตกลงกับธนาคารโจทก์ว่าจะชำระค่าเช่าซื้อทุกวันที่15ของเดือนและภายหลังจากทำสัญญาทุกวันที่15ของทุกเดือนจนกว่าจะผ่อนชำระหมดข้อที่ 2หากนายสมชายจำเลยที่ 1ไม่ชำระค่าเช่าซื้อแก่ธนาคารโจทก์เป็นเวลาเกินกว่า3 งวดติดต่อกันธนาคารโจทก์จะใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาต่อนายสมชายจำเลยที่ 1และเรียกค่าเสียหายข้อที่ 3ข้อตกลงตามสัญญาเช่าซื้อข้อ 12และข้อ 13กำหนดให้สิทธิแก่นายสมชายผู้เช่าซื้อจำเลยที่ 1ว่าสามารถบอกเลิกสัญญาในเวลาใดเสียก็ได้โดยนายสมชายต้องทำการส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนแก่ธนาคารโจทก์ณที่ทำการของธนาคารและตกลงรับผิดในค่าขาดราคาถ้าหากว่าธนาคารนำรถยนต์ออกขายทอดตลาดได้ราคาน้อยกว่ามูลหนี้ส่วนที่ขาดอยู่ตามสัญญาข้อที่ 4นอกจากนี้ตามสัญญาเช่าซื้อข้อ 12ยังกำหนดเงื่อนไขไว้ด้วยว่าการบอกเลิกสัญญาด้วยการส่งมอบรถกระบะที่เช่าซื้อคืนแล้วนายสมชายผู้เช่าซื้อจำเลยที่ 1ยังต้องชำระเงินทั้งปวงที่ถึงกำหนดชำระหรือเป็นหนี้ตามสัญญานี้อยู่ในเวลานั้นทันทีข้อที่ 5นายสมชายผู้เช่าซื้อจำเลยที่ 1ตกลงยินยอมให้ธนาคารโจทก์มีสิทธิ์ที่เรียกร้องค่าเสียหายตามที่กำหนดไว้ในข้อ 13อีกส่วนหนึ่งในวงเล็บถ้ามีข้อที่ 6ธนาคารให้นางสมศรีทำสัญญาเป็นผู้ค้ำประกันการปฏิบัติตามสัญญาของนายสมชายด้วยย้ำตรงนี้นะครับข้อสัญญาเช่าซื้อกำหนดว่าหากนายสมชายไม่ชำระค่าเช่าซื้อเป็นเวลาเกินกว่า3 งวดติดต่อกันธนาคารจะใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาต่อนายสมชายและเรียกค่าเสียหายอย่างหนึ่งคือถ้านายสมชายผ่อนส่งต่อไปไม่ไหวนายสมชายจะเอารถมาคืนก็ได้ก็ถือเป็นการบอกเลิกสัญญาได้นะแต่นายสมชายจะต้องรับผิดในค่าขาดราคาถ้าหากว่าธนาคารนำรถกระบะออกขายทอดตลาดได้ราคาน้อยกว่ามูลหนี้ส่วนที่ขาดอยู่ตามสัญญาอย่างหนึ่งและนายสมชายต้องชำระเงินค่างวดทั้งหมดที่ถึงกำหนดชำระแล้วหรือเป็นหนี้ตามสัญญานี้อยู่ในเวลาที่ส่งรถกระบะคืนนั้นในทันทีอีกอย่างหนึ่งรวมแล้ว3 อย่าง3 ประการขอย้ำอีกครั้งนะครับเมื่อนายสมชายเอารถกระบะไปส่งคืนแล้วหากไม่ส่งค่างวดไม่ว่าจะเป็นกี่งวดก็ตามนายสมชายก็ยังต้องชำระค่างวดที่ค้างอยู่ทั้งหมดและดอกเบี้ยของค่างวดที่ค้างชำระด้วยและหากรถกระบะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมให้รถกระบะมีสภาพพร้อมใช้งานได้เหมือนเดิมนายสมชายก็ยังต้องชำระค่าซ่อมแซมรถกระบะพร้อมดอกเบี้ยด้วยในวันที่เอารถกระบะไปส่งคืนให้ครบถ้วนจึงจะถือว่าเป็นการเลิกสัญญาเช่าซื้อข้อที่ 7ปรากฏว่าเมื่อนายสมชายผู้เช่าซื้อจำเลยที่ 1ขาดส่งค่างวดจำนวน3 งวดแล้วธนาคารโจทก์ก็ยังเฉยไม่ยอมมีหนังสือบอกเลิกสัญญาสักทีพองวดที่ 4งวดที่ 5ธนาคารยังเพิกเฉยอยู่อีกธนาคารก็ยังชักช้าไม่ยอมบอกเลิกสัญญากับนายสมชายผู้เช่าซื้อจำเลยที่ 1สักทีเหมือนเดิมข้อที่ 8นายสมชายผู้เช่าซื้อจำเลยที่ 1ทนไม่ไหวแล้วจะเพราะกลัวถูกฟ้องก็เป็นได้นายสมชายก็เลยช่วงชิงโอกาสที่ธนาคารยังไม่ยอมบอกเลิกสัญญาจึงวานใช้ให้นายสมศักดิ์ขับรถกระบะไปส่งคืนแก่สาขาธนาคารเสียเอง
ข้อที่ 9 พนักงานธนาคารเมื่อออกมาตรวจดูรถกระบะที่นายสมศักดิ์ขับมาส่งคืนเห็นว่าสภาพยังใช้ได้ดีไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนหรือบุบสลายพนักงานธนาคารก็เลยให้นายสมศักดิ์ตัวแทนของนายสมชายทำบันทึกส่งรถคืนข้อที่ 10ขณะที่พนักงานธนาคารยอมรับรถกระบะที่นายสมชายเช่าซื้อไปคืนไปนั้นพนักงานธนาคารกลับไม่ทักท้วงให้นายสมชายจ่ายค่างวดที่ค้างอยู่จำนวน5 งวดในวันนั้นย้ำตรงนี้นะครับในวันที่นายสมศักดิ์เอารถกระบะไปคืนโดยนายสมชายยังไม่ได้ส่งค่างวดอยู่5 เดือนแต่พนักงานธนาคารก็ไม่ได้ทวงถามให้ชำระค่างวดทั้ง5 งวดในวันที่ส่งรถกระบะคืนด้วยจึงยังไม่ครบองค์ประกอบทั้ง3 อย่างนายสมศักดิ์จึงกลับบ้านไปเฉยๆข้อที่ 11ศาลฎีกาพิจารณาแล้วเห็นว่าการส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนที่จะถือว่าเป็นการแสดงเจตนาบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อของนายสมชายนั้นนายสมชายจำเลยที่1ฝ่ายผู้เช่าซื้อจะต้องมีการปฏิบัติให้ครบถ้วนตามเงื่อนไขที่สัญญากำหนดไว้ทุกอย่างแล้วที่นี้การปฏิบัติครบถ้วนตามเงื่อนไขที่สัญญากำหนดไว้ทุกอย่างคืออะไรล่ะในคดีนี้คือเอารถกระบะไปคืนชำระค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระจำนวน5 งวดที่ค้างชำระนั้นพร้อมดอกเบี้ยแล้วทำไมไม่ใช่6 งวดล่ะก็เพราะงวดที่6ยังไม่ถึงกำหนดชำระไงนอกจากนี้ถ้ารถกระบะที่เอาไปส่งคืนไม่อยู่ในสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้งานคือต้องมีการซ่อมแซมรถกระบะให้กลับคืนสภาพพร้อมใช้งานนายสมชายก็ต้องจ่ายค่าเสียหายในการซ่อมแซมพร้อมดอกเบี้ยด้วยในวงเล็บถ้าหากมีข้อที่ 12แต่ในคดีนี้ไม่ปรากฏว่าพนักงานธนาคารได้ทวงถามค่างวดที่ค้างชำระหรือค่าเสียหายด้วยศาลจึงถือว่าธนาคารโจทก์ไม่โต้แย้งการไม่ปฏิบัติตามสัญญาเช่าซื้อของนายสมชายให้ครบถ้วนนั่นเองอันจะทำให้ธนาคารโจทก์มีสิทธิ์ที่เรียกค่าขาดราคาได้ข้อที่ 13ศาลฎีกาจึงถือว่าการใช้สิทธิบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อของนายสมชายจำเลยที่1เป็นอันครบถ้วนถูกต้องตามสัญญาเช่าซื้อข้อ 12แล้วพฤติการของคู่สัญญาย่อมถือได้ว่าธนาคารโจทก์และนายสมชายจำเลยที่1ต่างสมัครใจเลิกสัญญากันโดยปริยายนะครับข้อที่ 14เมื่อคู่สัญญาต่างสมัครใจเลิกสัญญากันโดยปริยายดังกล่าวคู่สัญญาจึงไม่มีสิทธิและหน้าที่ระหว่างกันตามสัญญาเช่าซื้ออีกต่อไปข้อที่ 15เมื่อสัญญาเช่าซื้อเป็นอันยกเลิกโดยปริยายไปแล้วในวันที่นายสมศักดิ์เอารถกระบะไปคืนให้แก่ธนาคารโจทก์ผู้ให้เช่าซื้อจะฟ้องเรียกค่าขาดราคาจากการขายรถกระบะทรัพย์ที่เช่าซื้อหรือราคารถกระบะที่เช่าซื้อส่วนที่ขาดอยู่ตามสัญญาเช่าซื้อซึ่งระงับไปแล้วไม่ได้ข้อที่ 16ค่าเสียหายที่ธนาคารโจทก์ใช้เป็นมูลนี้เพื่อฟ้องนายสมชายจำเลยที่1เรียกร้องเงินส่วนที่ขาดอยู่ตามสัญญาเช่าซื้อนั้นเป็นค่าเสียหายที่โจทก์เรียกร้องได้ก็แต่เฉพาะในกรณีที่มีการบอกเลิกสัญญาโดยถูกต้องครบแล้วเท่านั้นก็คือส่งรถกระบะคืนชดใช้ค่างวดค้างชำระและค่าซ่อมแซมข้อที่ 17แต่ค่าเสียหายที่ธนาคารโจทก์ใช้เป็นมูลนี้ฟ้องนายสมชายจำเลยที่1ก็ไม่ใช่ค่าเสียหายที่จะสามารถเรียกร้องเพื่อกลับคืนสู่ฐานะเดิมได้ในกรณีที่สัญญาเลิกกันด้วยเหตุอื่นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา391ข้อที่ 18แม้นายสมศักดิ์ตัวแทนนายสมชายของจำเลยที่1จะได้เซ็นชื่อลงในหนังสือแสดงเจตนาส่งรถกระบะคืนแต่เอกสารดังกล่าวนั้นก็ไม่ใช่สัญญาเช่าซื้อข้อที่ 19ศาลเห็นว่าหนังสือแสดงเจตนาส่งรถกระบะคืนเป็นเพียงหลักฐานการส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนและรับรองต่อธนาคารโจทก์ว่าหากธนาคารนำรถยนต์กระบะที่เช่าซื้อออกขายทอดตลาดแล้วได้เงินไม่เพียงพอชำระหนี้ยังคงค้างตามสัญญาเช่าซื้อนายสมชายจำเลยที่1ตกลงชดใช้เงินเท่ากับจำนวนเงินส่วนที่ขาดเท่านั้นข้อที่ 20แต่ตามเอกสารหนังสือแสดงเจตนาส่งรถกระบะคืนดังกล่าวจึงไม่มีผลให้นายสมชายจำเลยที่1ต้องรับผิดชำระค่าขาดราคาตามที่ระบุในเอกสารหนังสือแสดงเจตนาส่งรถกระบะคืนแต่อย่างใดข้อที่ 21กรณีตามหนังสือแสดงเจตนาส่งรถกระบะคืนศาลเห็นว่าเป็นการรับสภาพหนี้ของนายสมชายจำเลยที่1ว่า
นายสมชายมีหนี้ต่อธนาคารโจทก์อยู่ทั้งที่นายสมชายจำเลยที่ 1ไม่ได้มีหนี้ต่อธนาคารโจทก์แต่อย่างใดข้อที่ 22เนื่องจากธนาคารโจทก์และนายสมชายจำเลยที่ 1ไม่มีมูลหนี้ค่าขาดราคาต่อกันแล้วจึงไม่มีผลบังคับแก่กันได้นายสมชายจำเลยที่ 1จึงไม่ต้องรับผิดชำระค่าขาดราคาแก่ธนาคารโจทก์ข้อที่ 23เมื่อนายสมชายจำเลยที่ 1ไม่ต้องรับผิดชำระค่าขาดราคาแก่ธนาคารโจทก์แล้วนางสมศรีจำเลยที่ 2ในฐานะผู้ค้ำประกันก็ย่อมไม่ต้องร่วมรับผิดชำระหนี้ตามฟ้องต่อธนาคารโจทก์ด้วยธนาคารถูกน็อกครับเรื่องนี้อ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1863/2565 หมายเหตุตัวละครในเรื่องนี้เป็นตัวละครที่นายไอสมมุติขึ้นเองครับและเป็นสถานการณ์สมมุติเช่นเดียวกันโดยพฤติการแห่งคดีเป็นการเดินเรื่องตามแนวคำพิพากษาคลิปต่อไปนายไอจะมาเล่าซีรีส์สัญญาค้ำประกันบ้างครับเป็นเรื่องที่มีไปทำสัญญาค้ำประกันให้เพื่อนซึ่งเพื่อนเป็นลูกหนี้ตามสัญญาเช่าซื้อส่วนผัวก็แค่ให้ความยินยอมให้มีทำสัญญาค้ำประกันเท่านั้นต่อมาเพื่อนคนเช่าซื้อเกิดผิดนัดเลยเกิดเรื่องขึ้นแล้วผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรติดตามคลิปต่อไปนะครับหากเพื่อนๆสนใจตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นายไอได้นำเอาตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อมาลงไว้ในคำบรรยายใต้คลิปแล้วสามารถเปิดดูได้เลยนะครับก่อนจากกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับปิดแฟ้ม